นะแต่วันนี้ดูเหมือนภารกิจเร่งด่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเร่งด่วนที่สุดเนี่ยอาจจะไม่พ้นเรื่องนี้แล้วแหละนั่นก็คือการเข้าชื่อกันยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาวันนี้นำโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านด้วยยื่นหนังสือถึงประธานสภานายมุฮัมหมัดนอมัทาเสนอยติด่วนขอให้สภาตั้งกรรมธิการวิสามัญศึกษาขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญและขอบเขตอำนาจนิติบัญญัติสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ 3/2567 หรือคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลนั่นเองฮะคือร้อนรนถึงขนาดนี้เลยวันนี้รีบยื่นยตินะเพื่อให้อาศัยกลไกสภาอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติตรวจสอบนะศึกษาขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกลคือนายพิธาเนี่ยชี้ขาดว่าใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครองแล้วตอนนี้กกต.ให้สัมภาษณ์ไปวันก่อนว่ากำลังพิจารณาเดี๋ยวศึกษารายละเอียดเพราะมีคนมาร้องแล้วว่ากกต.จะต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคก้าวไกลก้าวไกลลนลานออกมาเลยวันนี้ยื่นประธานขอตั้งกรรมธิการวิสามัญเพื่อศึกษาขอบเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญนะคำถามก็คือใครได้ประโยชน์จากการทำอันนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นการทำเพื่อพรรคตัวเองอะใช่เลยค่ะนี่ชัดเจนเลยนะชัดมากเหนียมไหม รู้สึกเขินบ้างไหมกล้ามากค่ะอาศัยอำนาจที่ได้มาจากประชาชนเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยแต่วันนี้เคลื่อนไหวชัดเจนเลยว่าเรื่องนี้ต้องการที่จะศึกษาขอบเขตอำนาจชื่อนะศึกษาแต่จริงๆก็คือไปศึกษาแล้วก็จะต้องมีผลแล้วผลนั้นก็จะเอาไปใช้ในทางการเมืองหรือทางคดีก็สุดแท้แต่แล้วก็จะไปคัดง้างกับการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปแต่วันนี้พรรคก้าวไกลเล่นการเมืองแบบนี้เลยไม่ต้องเหนียมเลยนะวันนี้ได้มีการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าเรื่องนี้มันกระทบกับการทำหน้าที่การปฏิบัติงานของสสและสมาชิกรัฐสภาอย่างมีนัยสำคัญไม่กระทบคนอื่นละกระทบพรรคคุณนั่นแหละนะแล้วกล่าวว่าในเรื่องนี้มีการกล่าวหาว่าการเสนอร่างกฎหมายอาญา112แก้ไขของพรรคก้าวไกลเป็นการล้มล้างการปกครองนะบอกว่ามีการกล่าวหานะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนที่มีคำอธิบายเพิ่มฮะแล้วในคำอธิบายเนี้ยไปพาดพิงโจมตีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญด้วยเนื่องจากว่ามันในการกล่าวหานะครับว่าการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา112ของสมาชิกสภาราษฎรของพรรคก้าวไกลนั้นนะครับเป็นการล้มล้างการปกครองนะครับมีประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่ทางพรรคก้าวไกลได้โต้แย้งข้อกล่าวหาไว้ว่าการเสนอแก้ไขมาตรา112ไม่ใช่การใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา49นะครับแต่การเสนอร่างกฎหมายไม่ว่าจะเป็นร่างกฎหมายฉบับใดเป็นอำนาจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามกระบวนการนิติบัญญัติและการเสนอร่างกฎหมายไม่สามารถเป็นการล้มล้างการปกครองได้เพราะรัฐธรรมนูญกำหนดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการตรวจสอบนะครับร่างพระราชบัญญัติทั้งก่อนและหลังการประกาศใช้อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่3/2567นั้นนะครับได้มีการตีความเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนี่อันนี้คือบางช่วงบางตอนนะฮะคือประเด็นที่คุณชัยธวัฒน์กำลังอ่านเนี่ยต้องกลับไปดูรัฐธรรมนูญเขียนอำนาจหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรแล้วตัวศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยเอาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีอำนาจรับเรื่องไว้วินิจฉัยแล้วก็วินิจฉัยทีละประเด็นทีละประเด็นนะว่าไอ้ที่อ้างว่ายื่นขอแก้ไขกฎหมายเนี่ยแล้วที่ชัยธวัฒน์ประกาศเปล่าว่าการแก้ไขกฎหมายไม่ใช่การล้มล้างได้เนี่ยศาลท่านก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่การแก้ไขปกติมันไม่ใช่กระบวนการนิติบัญญัติที่ชอบแต่เป็นการซ่อนเร้นเจตนาศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจวินิจฉัยก็ศาลรัฐธรรมนูญบอกอยู่แล้วศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ย
มีผลผูกพันทุกองค์กร ค่ะ นี่คือบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามตินะในบอกเคารพเสียงประชาชน รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้เลยว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันรัฐบาล รัฐสภา ค่ะ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็มีผลผูกพันองค์กรอิสระอีกต่างหาก ค่ะ มีผลผูกพันศาลอีกต่างหากแล้ววันนี้เจ้าตัวเนี่ยมีผลกระทบไงแล้วอาศัยการเป็นสสยื่นเพื่อขอศึกษาเรื่องนี้ คือดิ้นไง ค่ะ นะฮะแล้วนอกจากนี้ยังได้มีการอธิบายเพิ่มอีกนะว่าเราเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรควรพิจารณาอย่างเร่งด่วนนะเสนอยติเรื่องนี้นะพรรคก้าวไกลหวังว่าจะสามารถบรรจุเป็นยติด่วนได้โดยเร็วที่สุดด่วนมากเลยนะ ยติด่วนเลย ด่วนสำหรับตัวเองนะ ค่ะ ประธานวันมูฮัมหมัดนอมัตตาฮะนะในฐานะประธานรัฐสภาท่านก็เปิดเผยฮะว่าจะรับเอาไว้ แต่ไม่ใช่ว่ารับแล้วไปดำเนินการทันทีนะ ต้องตรวจสอบขอบเขตอำนาจก่อนว่าทำได้แค่ไหนอะ ค่ะ ผมก็รับอันนี้ไปเพื่อที่จะให้ฝ่ายกฎหมายของสภาดูในเรื่องนี้ว่าขอบเขตของอำนาจประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็วิธีการดำเนินการต่อไปโดยที่ไม่ขัดแย้งกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ขัดแย้งกับข้อบังคับต่างๆผมจะดำเนินการโดยด่วนตามที่ท่านต้องการเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทุกๆฝ่ายแล้วให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและข้อบังคับครับ เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะอันนี้ท่านประธานวันนอก็ต้องถือว่าณขณะนี้ท่านยังทำหน้าที่ในบทบาทประธานได้ดีอยู่ ค่ะ เพราะไม่ใช่ว่ารับลูกแล้วก็ทำทุกอย่างได้ ก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็บอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันองค์กรรัฐสภา ผูกพันศาลผูกพันองค์กรอิสระ แล้วไอ้คำร้องเนี่ยกำลังจะให้ไปศึกษาว่าศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยเรื่องนี้ทำได้หรือเปล่า จะไปศึกษาอะไรก็ศาลท่านวินิจฉัยไปแล้ว ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่เพิ่งวินิจฉัยด้วย วินิจฉัยไปกรณีนี้หลายกรณีแล้วด้วย เรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ย ใช่ค่ะ กรณีม็อบ3 นิ้ว ที่ธรรมศาสตร์ ที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ศาลวินิจฉัยไปแล้ว ค่ะ กรณีพักไทยรักษาชาติก่อนหน้านี้ ที่โดนยุบไป ที่มีพฤติการเป็นปฏิบัติศาลท่านก็วินิจฉัยไปแล้วทำไมมันจะวินิจฉัยไม่ได้ แต่หยิบเอาเรื่องนี้มาเคลื่อนไหว ข้อดีก็คือก็ทำให้ประชาชนได้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเป็นเดือดเป็นร้อนจะเร่ง ในเรื่องที่เป็นประโยชน์กับใครก็เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลเอง วันนี้เร่งเร็วจีเลย แล้วก็บางช่วงบางตอนคุณชัยธวัฒน์ให้สัมภาษณ์ต่อนะทีนี้นักข่าวก็ถามว่าจากกรณีที่ศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยก็บอกเอาไว้ด้วย ว่าพรรคการเมืองใดมีพฤติกรรมเข้าข่ายล้มล้างการปกครองกกต.เมื่อเห็นนะมีลักษณะที่เชื่อได้ว่าแบบนั้น ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคแล้วประธานกกต.ให้สัมภาษณ์วันก่อนว่ากำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่ นักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามคุณชัยธวัฒน์นะคุณชัยธวัฒน์ตอบว่ายังไงฮะ เร่งรีบหรือเปล่านี่ยังสรุปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่ามีคนไปร้องถูกไหมครับ ทางฝ่ายกฎหมายของพรรคนะครับ ก็ได้เตรียมตัวในการที่จะต่อสู้คดีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็คือรอนะครับว่าเมื่อไหร่ที่กกตเนี่ยจะเรียกเราไปรับทราบนะครับข้อกล่าวหา แล้วก็ตามกระบวนการเนี่ยก็ควรจะมีกระบวนการไต่สวนนะครับในชั้นกกตและเพื่อเปิดโอกาสให้เราต่อสู้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาอย่างเต็มที่ที่สุดเร่งรีบหรือเปล่านี่ยัง คือกกตเร่งรีบหรือเปล่านักข่าวถามนะเอานักข่าวไม่ถามบ้างพรรคก้าวไกลเร่งรีบไปหรือเปล่าเรื่องนี้ ยติด่วนที่สุด ยติด่วนมากเลย ไม่เหนียมอายเลยแหม คืออะไรที่เป็นเรื่องแบบเนี้ย ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ใช่ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ